าจะไต่ขึ้นไปทางนี้ไงใช่ไหมสวยๆฝั่งนู้นนะครับคนหน้าตลาดเลยทีเดียวจะเข้าไปมองเดี๋ยวจะไปต่อเป็นกระเช้าแน่แล้วสวนไปนี่ฝั่งนี้ก็วิวดีฟ้าอย่างดูดีใช่ครับนี่นะครับก็โอ้เจอแม่น้ำด้วยน่าจะเป็นแม่น้ำหลวงเซยแม่น้ำทะเลสาบเป็นพิธีดีครับอุปกรณ์เราค่อนข้างพร้อมในระดับหนึ่งแต่ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อมีร้านอาหารก็ปิดฮะเปิดเหรอมันบอกว่าเปิดพรุ่งนี้นะ
ที่มันแซวบอก later on open tomorrow